คุณลุงคะเรือบางลำก็ใช้ไม้ตะเคียน บางลำก็ใช้ไม้สักทำไมไม้ที่ใช้ต่อเรือถึงไม่เหมือนกันล่ะครับ ไม้ที่ใช้ต่อเรือเนี่ยนะครับ ก็มาจากไม้ที่หาได้ในภูมิภาคหรือท้องถิ่นนั้น คนต่อเรือก็จะดูลักษณะของตำแหน่งที่เรานำไม้นั้นมาใช้งานด้วย ถ้าเป็นโครงสร้างหลักเช่นกระดูกงูหรือกรงเรือ ก็จะใช้ไม้เช่นไม้ตะเคียน ซึ่งมันแข็งทนทานเรือเปลือกเรือนะครับ ก็จะใช้ไม้ที่ลอยน้ำได้ เช่นไม้สัก แต่บางครั้งก็อาจจะใช้ไม้ตะเคียนเหมือนกัน เพราะเป็นไม้ที่อยู่ในน้ำแล้วทนทาน คุณลุงกนกคะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรือพื้นบ้านไทย ต้องหาความรู้เพิ่มเติมได้จากที่ไหนคะ ก็สามารถที่จะหาได้จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่คุณลุง นี่ เติมศักดิ์ถืออยู่เนี่ยนะครับ